ชี้ฟ้ามาเล่นทองแล้วก็เท้าทองมันได้หรอผมเดิมบ้างมีแฟนนี่ก็มีกับเราด้วยเราอันนี้โดนมีดฟันโดนมีดไล่ฆ่าหยิบสักกระเบือสักกระบือได้ก็แบบบึ้งเลยเฮียผมเล่าสิ่งที่เขาทำนะคะขอให้เอลินฉลองโสดจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ชัดจัดเลยเฮียน้องอิ่มเหรอจริงว่ะ